ถ้าสัญญาณที่บอกว่าเขาคือคนที่ใช่เช็คด่วนก่อนพลาดเลือกคนผิดในเรื่องของความรักนะคะมากกว่าการที่โรแมนติกเราก็อยากจะมีความรักที่ยั่งยืนคนถามมาเยอะมากเลยว่าจะเช็คยังไงดีคะว่าเขาเป็นคนที่ใช่ไหมเขาจะมาหลอกเราไหมครูส้วมรวบรวมมาจากคุณจอห์นก็อตแมนนะคะคุณจอห์นก็อตแมนเป็นหนึ่งในคนที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์แล้วเป็นนิวยอร์กไทม์เบสเซลเลอร์หนึ่งค่ะก็คือในเรื่องของความน่าเชื่อถือค่ะหรือ reliability เช่นอย่างว่าเรานัดกันอย่างเงี้ยก็เป็นคนตรงเวลาเนาะมันแสดงถึงการให้เกียรติกันหรือถ้ามาสายหรือมีเหตุขัดข้องก็ต้องมีการโทรแจ้งล่วงหน้าค่ะมันแสดงถึงการที่รับผิดชอบอันนี้ก็สำคัญคงไม่มีใครที่อยากจะรักๆเลิกแล้วก็เลือกเป็นคู่ชีวิตแล้วเจอกับผู้ชายที่ไม่รับผิดชอบไม่มีความน่าเชื่อถือเนาะข้อ2ค่ะดูการปฏิบัติต่อผู้อื่นโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้มีผลประโยชน์กับเขาเนาะอาจจะเป็นเหตุการณ์ในร้านอาหารอย่างเขาไม่ทำตัวเย่อหยิ่งไม่ทำตัวยกตนข่มท่านแล้วก็เป็นคนที่ปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเมตตาเขาให้เกียรติอย่างบริกรหรือพนักงานต้อนรับคือก็ต้องสังเกตไปเนาะเพราะในความจริงอ่ะก็พูดตรงๆว่าบางทีก็อาจจะแอบได้ความดีอ่ะมันก็ต้องเป็นนิสัยคุณก็ต้องลองสังเกตในหลายๆเหตุการณ์เนาะไม่ใช่แค่เขาดีเฉพาะแสดงออกต่อหน้าคุณนะคะให้เขาดีเป็นเนื้อแท้ดีเป็นนิสัยข้อ3สำคัญมากค่ะความใจเย็นเมื่อเกิดปัญหาคือถ้าเกิดว่าเหมือนแบบมีปากเสียงเถียงกันอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบมีอารมณ์รุนแรงชกกำแพงหรือเริ่มใช้คำที่หยาบคายหรือเริ่มวิพากษ์วิจารณ์ตัวคุณหรือชอบพูดเรื่องเก่าทางกลับกันถ้าเขาเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้พยายามรับฟังมุมมองของคุณแม้ในขณะโกรธเป็นผู้ฟังที่ดีใจเย็นอย่างมีเหตุผลอันเนี้ยก็ดีมากๆเลยค่ะ4ค่ะก็คือการสะท้อนตัวตนของคุณอยู่กับเขาอะแล้วคุณอะรู้สึกยังไงคุณรู้สึกว่ามีความสุขไหมรู้สึกมีเสน่ห์ไหมรู้สึกว่าฉลาดไหมรู้สึกสวยไหมรู้สึกเป็นคนดีมีคุณค่าหรือเปล่าโดยรวมก็คืออยู่กับผู้ชายคนนี้แล้วคุณรู้สึกชอบตัวเองไหมเคารพตัวเองไหมค่ะเพราะว่าการที่คุณอยู่กับคนที่ใช่มันก็จะทำให้คุณเพรสความเป็นตัวเองออกมาแล้วก็ดึงศักยภาพในตัวคุณได้ดึงเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวคุณออกมาค่ะข้อ5นะคะสำคัญมากๆก็คือความเข้ากันได้ค่ะในแบบที่แตกต่างคนที่ใช่ไม่จำเป็นจะต้องชอบเหมือนกันทุกอย่างเนาะไม่จำเป็นจะต้องมีงานอดิเรกเดียวกันแต่ต้องพร้อมที่จะสนับสนุนในสิ่งที่ต่างฝ่ายต่างรักคือความรักก็คือการที่เราเป็นกองเชียร์เป็นลมใต้ปีกซึ่งกันและกันจำเป็นว่าจะต้องเป็นสายงานเดียวกันนะคะอย่างสามีครูส้มเป็นหมออย่างเงี้ยครูส้มก็พอร์ตทำด้านการขายทำด้านการตลาดทำด้านการบัญชีโดยรวมแล้วก็เป็นทีมเดียวกันที่คอยสนับสนุนกันคือสนับสนุนทางด้านการงานสนับสนุนทางด้านทางอารมณ์เวลามีปัญหาอะไรเงี้ยเขารับฟังเราหรือเปล่าคอยซัพพอร์ตแสดงความเห็นอกเห็นใจซัพพอร์ตจิตใจคุณให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้หรือเปล่านะคะก็ลองเอาไปเช็คกันดูนะคะแต่ครูส้มจะบอกว่าคนที่ใช่ไม่ใช่การตามหาความสมบูรณ์แบบคนที่พร้อมที่จะเข้าใจให้ความรักเป็นพลังในการสร้างชีวิตรักที่มีความสุขแล้วก็เป้าหมายในที่หน้าที่การงานบรรลุเป้าหมายในชีวิตไปด้วยกันครูส้มขออวยพรทุกคนด้วยความรักลองเอาไปเช็คกันดูนะคะใครชอบคลิปนี้พิมพ์ดีมากๆใครต้องการที่จะคอนซัลท์กับครูส้มก็พิมพ์สนใจใต้โพสต์หรือแอดไลน์มาได้เลยค่ะ